on speed โอเคสวัสดีทุกคนครับผมไบเบิลครับสวัสดีครับผมเจดครับรับบทเป็นหมอไทม์ฮะรับบทเป็น Great ครับตัวละคร Great นอกจากว่าเขาจะเป็นลูกคุณหนูลูกคนรวยแล้วเขาเหมือนมี2 ไทม์ไลน์2 เวอร์ชันนะผมก็คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าในฐานะนักแสดงเนี่ยเราต้องสื่อออกไปให้คนเห็นชัดว่าตัวละครตัวเดียวกันแต่ว่ามีแบบ2 เวอร์ชันความน่าสนใจเหรอแล้วว่านั่นแหละเราเหมือนจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับว่าเราต้องเล่นเป็นตัวละคร2 คนที่มันไม่ได้2 คนสักทีเดียวแบบแบ่งชัดเจนเหมือนแบบเหมือนฝาแฝดอะไรเงี้ยความที่มันเจ๋งคือหลังจากเจอเหตุการณ์มันทำให้การตัดสินใจของเขาอ่ะมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนมันจะเปลี่ยนไปแบบค่อยๆแยกออกจากกันไปจนคาแรคเตอร์คนเดียวแต่ว่า2 เวอร์ชัน2 เวอร์ชันเนี้ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่มันจะค่อยๆแตกต่างกันไปเรื่อยๆจากสิ่งที่เขาเจอแต่ละเรื่องเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องแม่นมากๆว่าแบบเรากำลังอยู่ในสเตจไหนของตัวละครของเราอะไรเงี้ยครับจะเล่นบทไทม์ก็เหรอใช่ตอนแรกว่าจะเล่นบทไทม์ไม่ใช่เวอร์ชันนี้แต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนนั้นก็รู้สึกโอเคเพราะว่ามันก็น่าสนใจดีอยากเล่นเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้รู้ว่าจะได้เล่นเป็นเกรดหลังจากที่เขาปรับมาเวอร์ชันเกรดตอนแรกกับเวอร์ชันเกรดที่ทุกคนเห็นอ่ะมันเป็นคนละคนเลยใช่มันเหลือแค่ชื่อจริงๆตอนนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นมันก็สนุกดีก็รู้สึกว่ามันคงได้เจออะไรใหม่ๆแหละเพราะว่าคือในเรื่องของคาแรคเตอร์หรือเรื่องของแบบการแสดงเรื่องของการทำการบ้านผมก็ทำเหมือนกันกับที่ผ่านมาที่เราเคยทำอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราแบบไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนักแสดงในเรื่องแทบจะเป็นทุกคนเลยที่ผมไม่เคยร่วมงานด้วยเลยอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่อะเวลาผมเล่นอะก็จะมีคน2 คน 3 คนที่แบบเคยเล่นละครด้วยเคยเล่นซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยเรื่องนี้ไม่เคยแน่ๆเลยสักคนแล้วก็ด้วยวิธีการถ่ายทำต่างๆที่แบบตอนแรกที่คุยกันว่ามันจะมีการถ่ายทำอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยครับเราก็จะค่อนข้างจะคิดประมาณหนึ่งอยู่แบบวาดภาพไว้ในหัวว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยพอไปถ่ายจริงอ่ะเราก็คุ้นชินกับมันนะครับแค่แบบคิว2 คิวแล้วก็รู้สึกว่าเราชินกับเพจการทำงานแบบนี้แหละเรารู้สึกว่าสนุกเพราะว่ามันแตกต่างเรามีเวลามากขึ้นเรามีเวลาที่จะเตรียมตัวมากขึ้นเพราะกับเวกัสนี้คือมันถ่ายในช่วงโควิดเพรสเชอร์เวลาด้วยเพรสเชอร์ของการที่คนคาดหวังเยอะมันเป็นเรื่องที่2ของเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นนักแสดงนำมันต้องทำหลายๆอย่างจริงๆด้วยเนเจอร์ของผมไม่เคยพึงพอใจกับอะไรที่ตัวเองทำออกไปอยู่แล้วแต่ว่าพึงพอใจกับการที่ตัวเองเต็มที่กับมันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรว่าจะเจออะไรมาก่อนอะไรเงี้ยมันคือการที่เราแฟร์กับตัวเองแบบว่าวันนั้นอาจจะเล่นไม่ดีแต่ว่าพยายามจำไว้ว่าก่อนนั้นเราเจออะไรหรือว่าเรากำลังดีลกับอะไรอยู่แล้วแบบเราไม่ได้แบบว่าช่างแม่งแบบไม่ทำละหรือว่าแบบปล่อยมันคือสุดท้ายเราทำเต็มที่ทุกซีนเพราะว่านักแสดงทุกคนบนโลกนี้ไม่มีทางพอใจกับแบบอันนี้กับตัวเองหรอกใช่ไหมมันยากมันพูดยากนะจริงๆก็เริ่มมาจากคำนี้ว่านั่นแหละเพราะว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันกับไบเบิลพี่ปอนเห็นผมอยู่กับไบเบิลไม่ว่าจะเป็น TVC ไม่ว่าจะเป็นอีเวนท์ที่เราไปด้วยกันหรือว่าเป็นตัวภาพนิ่งโปรโมทโปรดักต์เขาก็รู้สึกว่าไอ้2 คนนี้มันน่าดูเว้ยแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันน่าดูเว้ยเขาใช้คำนี้นะแล้วผมก็แบบเพื่อป่ะพี่คือเอาจริงผมดูไม่ออกผมไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยมานั่งดูแบบว่าไปด้วยกันแล้วเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงเหมือนกันพี่เรื่องแบบนี้มันต้องถามคนที่เขาแบบครัมวอร์ดหรือว่าคนที่เขาแบบว่าเสพคอนเทนต์พวกนี้จริงๆเขาจะดูออกพี่บอลค่อนข้างจะไว้ใจในการแสดงของเราในฐานะนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งสิ่งที่เหลือก็คือนิสัยที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไงเพราะว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าพอเข้ามาที่นี่เราจะรู้เลยได้ว่าเก่งไม่เก่งอีกเรื่องแต่ว่าเข้ากันได้ไหมทำงานด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันได้ไหมเป็นเรื่องใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราใช้เวลานานมากในการคุยกับพี่ปอนประมาณ 5-6 รอบได้ครับในการคุยทั้งแบบสติดีและสติไม่ครบ ด้วยการคุยที่บางครั้งหลังๆ
ครั้งที่3ครั้งที่4อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบ deep talk แล้วมันเป็นเรื่องชีวิตมันเป็นเรื่องแบบสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เรา suffer สิ่งที่เราโอเคกับไม่โอเคในงานของเราในวงการหลังจากนั้นก็ลงได้มาเล่นก็อ่านบทได้ส่งบทมาได้อะไรเงี้ยครับอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่คิดมากกับมันแล้วก็รู้สึกไม่ลำบากใจเพราะว่าเป็นไบเบิลด้วยแหละเพราะว่ารู้จักมาก่อนไม่เหมือนแบบเราต้องไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วเป็นเรื่องแรกที่เราต้องเล่นแบบ BL แล้วเราก็ไปเล่นกับใครก็ไม่รู้อะไรไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยเอาจริงผมสนิทกับคนยากมากนะแล้วก็ผมก็จะไม่ค่อยเข้าหาใครเท่าไหร่ด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบถ้าไปเจอคนอื่นถ้าไม่ใช่ไบเบิลถ้าไม่ใช่คนที่รู้จักอยู่แล้วอะเราจะแบบจูนกับเขาได้ไหมวะเราจะแบบทำงานกับเขาได้ไหมอะไรเงี้ยครับไทม์หรอผมว่ามันมีความคล้ายเยอะนะมันมีหลายเวอร์ชันนะครับผมว่าเขามีความคล้ายๆผมอยู่หลายอย่างมีความแบบ introvert จะคอมฟอร์ตมากๆแบบล้นๆเวลาอยู่กับคนที่แบบเรารู้สึกสบายใจแล้วก็เชื่อใจอะไรเงี้ยยังจะเห็นได้ชัดเลยคือตอนที่เขาอยู่กับยายเขาจะเป็นคนละคนโดยสิ้นเชิงกับตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่กับคนอื่นๆใช่ซึ่งผมก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นครับคือเวลาบางทีผมไปอยู่ในที่ที่แบบผมไม่ค่อยรู้จักใครผมก็จะทำตัวไม่ค่อยถูกแล้วผมก็จะมุดเข้ากรอบตัวเองละนิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครดูเหมือนแบบยิงๆดูเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเจอคนรู้จักเราก็จะเป็นแบบบ้าบอไปเลยเป็นเหมือนคนละคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นก็คือความเหมือนนะถ้าความต่างผมเป็นคนไม่ค่อยโกรธแค้นใครแบบฟังพูดขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนค่อนข้างจะแบบพยายามที่จะโพสิทีฟกับชีวิตแล้วก็จะแบบทำชีวิตให้มันง่ายๆอะไรเงี้ยครับจริงๆสิ่งที่เหมือนกันก็น่าจะเป็นเกรทเขาชอบการปลดปล่อยเขาเป็นคนที่ชอบฟรีดอมของตัวเองแล้วเขาไม่ชอบใครมาสั่งอะไรซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นถึงระดับเกรดที่ว่าพ่อแม่พูดอะไรก็แบบว่าเถียงกลับหรือไม่ฟังเลยอะไรประมาณนี้ครับเกรดเป็นคนติดเพราะผมก็เป็นคนติดเหมือนกันติดเกมติด ส่วนที่ไม่เหมือนก็คือเป็นคนไม่ได้สู้คนขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้รีเบลกับพ่อแม่ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้รวยขนาดเกรดใช่ครับผมที่หน้าโรงพยาบาลเดินชนกันที่เดินชนแล้วกระดาษปลิวครับใช่มันมีที่เราต้องทำโปรยกระดาษเองเราพยายามทำกันหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ได้แต่ต้องทำได้ใช่มันมืออยู่นี่ใช่ก็1 2 3ชึบ1 2 3ปุ๊บแล้วก็ใช่แล้วก็มองกันของที่ไม่ได้มีปัญหาเลยนะซีนเข้ากันครั้งแรกไม่มีหรอกครับผมชอบซีนที่ EP 6ก่อนจะจบที่แบบลงจากรถมาหลังจากที่แนนตายแล้วเกรดไปช่วยใช่ซีนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซีนที่ตอนผมอ่านผมรู้สึกว่าซีนนี้สำคัญมากตอนเล่นก็มีหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปจากบทเยอะมากครับใช่ถ้าเป็นไปได้อย่าเอาบทมากางให้ดูว่าเราเพิ่มอะไรไปบ้างเพราะว่ามันมีการคุยกันเยอะมากแล้วมันก็มีอารมณ์อะไรที่เราแบบเจอหน้าเสร็จไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจู่ๆมันก็เป็นแล้วก็ทุกคนก็แบบแฮปปี้มากคุณเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบชอบมากกับซีนนั้นชอบซีนเอาจริงชอบซีน NC ของ EP 6พูดถึงอารมณ์หรือว่าความต้องการของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วภาพที่มันออกมาดีกว่าที่คิดแล้วมันรู้สึกสื่อถึงตัวละครเกรดมากๆผมชอบตรงที่ว่ามันเล่าว่าแบบเกรดเป็นคนยังไงที่ดูดิถ้าเราแบบไปชนคนตายแล้วก็แบบเราเอาศพเพื่อนโยนน้ำเราเครียดอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาอ่อยอะไรเงี้ยก็ได้คนที่ควรจะโดนด่า EP นั้นไม่น่าใช่พี่นะใช่น่าจะเป็นเกรดคือแบบชอบมากเลยที่ว่าแบบมันมีคนอย่างนั้นจริงๆที่แบบว่าใช้เซ็กส์เป็นการแบบว่าคลายเครียดซึ่งมันก็เห็นจากการเปิดลิ้นชักว่าเกรดก็ไม่ได้เป็นคนอย่างที่เห็นใน EP 4ว่าแบบเป็นเด็กน้อยเป็นอะไรเงี้ยจริงๆเกรดก็แรดเหมือนกันใช่ชอบตรงที่ว่าในฐานะนักแสดงเราตีความแบบไหนแล้วก็แบบเวลาเราเห็นมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนดูเขาก็จะเห็นแบบนั้นฝากติดตาม4 Minutes ด้วยนะครับเราไม่ได้ทำเรื่องที่ดูยากขนาดนั้นแต่เราทำเรื่องที่มันเท่เฉย Okay. So guys, don't forget to watch the rest of the episodes. We're sure that all your questions will be answered, and if you are still confused, don't worry. Go watch it again. It's the ultra version on View application only, and that's where you can watch the reruns. So we'll see you guys.